ชั้น 2ค่ะชั้น วันนี้เรา 2 อยู่ที่ชั้น 2น้ำตกเอราวัณมันชื่อชั้นว่าอะไรชั้นอะไรคะชั้นอะไรแคมไม่ได้ชั้น 2มันชื่ออะไรมันชื่ออะไรนะ ชั้นอะไรอ่ะ บางมัจฉาดูไปดูบรรยากาศ ไปดูบรรยากาศกันค่ะ ไปดูซูมเข้าไปหน่อยดิ เดี๋ยววังมัจฉามีแต่ปลานะคะวังมัจฉา อยากไปอยู่ตรงนั้นน่ะ ไปยังไปวิดีโออยู่เอาไม้มาตรงตั้งอย่างนี้วังมัจฉาวิดีโออยู่ไหมว้าวใช่สวยมากดูบรรยากาศนะคะชั้นสองว้าวนี่สาวกำลังจะเปลี่ยนชุดไม่พอแล้วเลยพอแล้วนะคะ